ำก็จะมารีวิวสแตมป์ทำเองนะคะ คือเมื่อวานก็รีวิวไปให้ดูแล้วเนอะแต่ว่าเมื่อวานมันแข็งค่ะอ้ำก็เลยทิ้งไปแล้วนะคะคืออันนี้ไปหาซื้อมานะไปซื้อซาลามาก็เลยมันแข็งเหมือนกันอ้ำก็เลยเอาทิ้งไปละก็เลยไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่าเว้ยเราลองเอาออกมาเล่นกันเลยค่ะมันก็ขอตัวเอาออกมากันนะคะออกมาแล้วค่ะเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็จริงๆก็จะไม่ค่อยฟินมากนะคะเพราะว่าคือนี้ทำเองนะคะว้าวโอ้ยก็ติดมือเล็กน้อยนะคะเห็นเลยติดมือเล็กน้อยนะยังไม่ค่อยได้มากนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ให้อ้ำมีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้ำขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย